ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับสวัสดีแฟนลิเวอร์พูลทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ข่าวลิเวอร์พูลล่าสุดประจำวันที่ 4 ธันวาคม 2019 รอบดึกวันนี้จะมีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างนั้นเชิญไปรับชมกันได้เลยครับเป๊ป การ์ดิโอลาเผยยังคงเชื่อมั่นในลูกทีมไม่ขอเสริมกองหลังเดือนมกราคมนี้เพื่อไล่หงส์เป๊ป การ์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ออกมาบอกข่าวร้ายให้กับแฟนของเรือใบสีฟ้าได้รับรู้โดยยืนยันว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้จะไม่มีการเสริมกองหลังคนใหม่มาร่วมทัพแต่อย่างใดหลังพูดย้ำคำเดิมว่าคนไหนที่ซื้อช่วงซัมเมอร์ไม่ได้หน้าหนาวก็จะซื้อไม่ได้เหมือนกันโจเซฟ การ์ดิโอลากุนซือชาวสเปนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่าในช่วงเวลาที่เหลือของซีซั่นนี้นั้นคงจะต้องใช้กองหลังที่มีอยู่ต่อไปโดยจะไม่ซื้อกองหลังคนไหนมาร่วมทีมเพิ่มในตลาดซื้อขายนักเตะรอบ2ในช่วงเดือนมกราคมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีปัญหาในเกมรับเป็นอย่างมากในซีซั่นนี้หลังจากที่แวนซอมคอมพานีหมดสัญญาและแอเมริกลาป็อกก็บาดเจ็บยาวทำให้เสียประตูในลีกไปแล้วรวมถึง16ประตูจากการลงเล่น14นัดจนมีกระแสข่าวว่าทีมเรือใบสีฟ้าจะซื้อเซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่ในช่วงเดือนมกราคมนี้เป๊ป การ์ดิโอลาเปิดเผยว่าถ้าหากเราดึงใครมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ไม่ได้มันก็หมายความว่าในช่วงเดือนมกราคมเราก็คงจะดึงมาร่วมทีมไม่ได้เหมือนกันถ้าเกิดพวกเขาย้ายมาอยู่กับทีมในช่วงเดือนมกราคมโดยเล็งที่จะอยู่กับทีมไปอีก4 5หรือ6ปีเราก็อาจจะพอพิจารณาได้แต่นั่นมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วปกติแล้วนักเตะคนไหนก็ตามที่เราคิดว่าน่าจะช่วยเพิ่มคุณภาพบางอย่างให้กับทีมได้นั้นมักจะเป็นคนที่ไม่ถูกขายออกจากทีมได้ง่ายๆอยู่แล้วเราไม่สามารถซื้อเซ็นเตอร์แบ็กมาร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากนั้นนิโคลัส โอตาเมนดียังอยู่กับทีมต่อไปและเราก็ตัดสินใจโยกเฟร์นันดินโญมาเล่นเป็นกองหลังมันก็เท่านั้นแหละบางครั้งสโมสรอยากจะพยายามทำให้ดีที่สุดแต่เรายังทำแบบนั้นไม่ได้และเราก็ต้องทำการปรับตัวและปรับแต่งด้วยนักเตะที่เรามีอยู่ในตอนนี้ในฤดูกาลหน้าเราจะมาดูกันอีกครั้งว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปเราไม่จำเป็นจะต้องสร้างทีมขึ้นมาใหม่มากนักการสร้างทีมขึ้นมาใหม่มันหมายความว่าคุณจะต้องเสริมทัพด้วยนักเตะ 7-8 คนซึ่งเราทำอย่างนั้นไปแล้วเมื่อฤดูกาลที่2ของผมจากการที่มีนักเตะ7คนหมดสัญญากับทีมหลังจากตอนนั้นมีถึง11คนที่อายุเกิน30ปีการซื้อแค่2หรือ3คนมันไม่ใช่การสร้างทีมขึ้นมาใหม่มันจะเป็นเพียงแค่การทดแทนในตำแหน่งเดิมที่ขาดหายไปเท่านั้นเป๊ป การ์ดิโอลากุนซือของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้สัมภาษณ์เจอร์เก้น คล็อปเมินพูดถึงประเด็นเรื่องเรือใบสีฟ้าจะเสริมทัพในช่วงปีใหม่นี้เจอร์เก้น คล็อปกุนซือเดอะนอร์มอลวันของลิเวอร์พูลไม่ขอแสดงความเห็นกรณีที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ต่อกรแย่งลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะตัดสินใจทุ่มงบก้อนโตเพื่อก้าวเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงเดือนมกราคมนี้ในการให้สัมภาษณ์ของเจอร์เก้น คล็อปได้ถูกถามในประเด็นที่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งที่ยังคงอันตรายที่สุดสำหรับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้นั้นจะมีการซื้อนักเตะเข้ามาเพิ่มในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้เพื่อมาลุ้นแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลในช่วงที่เหลือของฤดูกาลหรือไม่โดยเจอร์เก้น คล็อปได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่ได้มานั่งอยู่ในตรงนี้เพื่อพูดเรื่องของการซื้อขายนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้มันไม่ได้สำคัญสำหรับเราและเราจะไม่พูดถึงในเรื่องนี้แต่สำหรับทีมของพวกเรานั้นพวกเราพร้อมเสมอถ้ามีบางอย่างที่เราจะสามารถทำได้พวกเราก็จะลงมือทำในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมยากกว่าช่วงอื่นๆหรือเปล่านะหรอผมเองก็ไม่รู้หรอกผมคิดว่าตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์มีความยุ่งยากจริงๆแต่เพราะความแตกต่างเรื่องของเวลาการปิดตลาดของแต่ละลีกในทวีปยุโรปนั้นมันทำให้เป็นงานยากเราจะได้เห็นในอนาคตว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นสร้างความเสียหายให้กับสโมสรในประเทศอังกฤษและมันไม่ได้ช่วยอะไรพวกเขาเลย
เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ไอเมริกลาป็อกเผยไม่เกิน2เดือนพร้อมคัมแบ็กช่วยเหลือไล่ล่าหงส์ไอเมริกลาป็อกปราการหลังตัวเก่งของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเผยว่าตัวเขานั้นน่าจะหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาลงสนามช่วยทีมเรือใบสีฟ้าได้ภายในช่วงเวลา2เดือนต่อจากนี้แข้งวัย25 ปีลงเล่นให้กับทีมเรือใบสีฟ้าเพียงแค่4นัดเท่านั้นในฤดูกาลนี้หลังจากที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บที่เข่าและไม่ได้ลงสนามเลยตั้งแต่เกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไบรตันได้4-0เมื่อวันที่31สิงหาคมที่ผ่านมาการหายไปของเขานั้นมีส่วนทำให้เกมรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีปัญหาอย่างมากนับแค่ภายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขาโดนยิงประตูไปแล้วถึง16ประตูจากการลงเล่น14นัดพูดถึงอาการบาดเจ็บของตนเองลาป็อกได้บอกกับ The National ว่าการฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บของผมนั้นเป็นไปได้ด้วยดีมากๆมันยังต้องใช้เวลาแต่ก็หวังว่าผมจะกลับมาเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในตอนนี้ผมยังไม่สามารถบอกเวลาแบบเป๊ะๆได้แต่ก็คงอีกประมาณ1 เดือนถึง2 เดือนเท่านั้นโดยสถานการณ์ในตอนนี้นั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกลิเวอร์พูลจ่าฝูงนำห่างไปหลายคะแนนแล้วแต่กองหลังชาวฝรั่งเศสเองก็ยังคงไม่หมดหวังแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังสามารถเป็นแชมป์ได้ไอเมริกลาป็อกกล่าวปีที่แล้วสถานการณ์มันก็คล้ายๆกันกับตอนนี้พวกเขานำเราห่างแต่เราก็ยังมีเวลาเหลือให้ลดช่องว่างเพื่อไล่ตามได้แล้วก็แซงเป็นแชมป์ได้อีกครั้งซึ่งผมเองก็หวังจริงๆว่าพวกเราจะสามารถทำมันได้สิ่งที่พวกเราจะต้องทำก็คือพวกเราต้องพยายามทำงานหนักให้มากและห้ามแพ้อีกในการแข่งขันนัดต่อๆไปของฤดูกาลไอเมริกลาป็อกปราการหลังตัวเก่งของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้สัมภาษณ์เปิดอันดับทีมเต็งรายการการแข่งขัน FA คัพของอังกฤษสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกบ่อนรับพนันถูกกฎหมายอย่างสกายเบทยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ FA คัพประจำฤดูกาล 2019-2020 หลังจากที่มีการจับสลากผลการประกบคู่ในรอบ 3 ไปก่อนหน้านี้แล้วโดยได้มีการตั้งอัตราต่อรองของแมนเชสเตอร์เอาไว้ที่แท่ง1จ่าย3ไม่รวมทุนเท่านั้นงานนี้เรือใบสีฟ้านอกจากจะเก่งแล้วยังมีเรื่องเฮงในการจับประกบคู่อีกด้วยเพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้พบกับพอร์ตเวลทีมจากลีก 2 ของอังกฤษซึ่งในลำดับการจัดอันดับของสโมสรในอังกฤษนั้นห่างกันมากกว่า50ลำดับเลยทีเดียวทำให้บ่อนพนันต่างๆจึงเชื่อว่าลูกน้องของโจเซฟ การ์ดิโอลานั้นได้จองที่นั่งในรอบต่อไปแน่นอนแล้ว1ทีมโดยสำหรับเต็ง2นั้นร้านพนันต่างๆก็เชื่อว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลมีภาษีดีกว่าใครด้วยเรทที่แทง1จ่าย6ไม่รวมทุนแม้งานนี้จะเจองานหินต้องเตะโปรแกรมเมอร์ที่ไซด์ดาร์บี้แมตช์พบกับเอเวอร์ตันในรอบนี้ก็ตามส่วนเต็ง3ตามมาด้วยท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่อัตราแทง1จ่าย7ไม่รวมทุนหลังจากที่สเปอร์ได้โชเซ่ มูรินโญ่เฮดโค้ชผู้เชี่ยวชาญด้านความสำเร็จมาคุมบังเหียนแถมคู่แข่งก็เป็นแค่มิดเดิลสโตรทีมระดับแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเท่านั้นส่วนในลำดับรองลงมานั้นไล่เรียงจากเชลซีที่อัตราแทง1จ่าย8ไม่รวมทุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทง1จ่าย11ไม่รวมทุนอาร์เซนอลแทง1จ่าย12ไม่รวมทุนเลสเตอร์ซิตี้แทง1จ่าย14ไม่รวมทุนและวูล์ฟแฮมป์ตันวอนเดอร์แทง1จ่าย18ไม่รวมทุนครับเดอะคอปเตรียมเฮซานโชพร้อมย้ายร่วมทัพหงส์แดงปีใหม่นี้เลยแหล่งข่าววงในได้เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลจ่อที่จะคว้าตัวเจดอนซานโชปีกตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเสริมความคมในแนวรุกข่าวหลุดออกมาแบบนี้ทำเอาบรรดาสาวกลิเวอร์พูลได้ยิ้มกลิ่มกันทั่วหน้าหลังยานอาเกฟอร์ทอฟนักข่าวชาวนอร์เวย์ที่ทำงานคุกคลีอยู่ในลีกบุนเดสลีกาเยอรมนีได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งที่จะได้ตัวเจดอนซานโชดาวเตะทีมชาติอังกฤษของสโมสรเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปร่วมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้
ก่อนหน้านี้เจดอนซานโชตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายออกจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาโดยตลอดหลังจากการที่เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทีมแพ้อยู่หลายครั้งรวมทั้งช่วงหลังๆลูเซียงฟาร์ฟเทรนเนอร์ของทีมก็ไม่ค่อยส่งเจ้าตัวลงสนามเป็นตัวจริงเท่าไหร่นะหรือถ้าหากนัดไหนที่ส่งเขาลงเป็นตัวจริงก็จะเปลี่ยนตัวเขาออกจากสนามอย่างรวดเร็วอีกด้วยจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ปีกทีมชาติอังกฤษเริ่มไม่มีความสุขและต้องการย้ายออกจากดอร์ทมุนด์โดยที่ผ่านมามีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลปารีสแซงต์แชร์กแมงต่างก็ให้ความสนใจในการดึงตัวไปร่วมทีมทว่าล่าสุดอาร์เกฟอฟทอปก็ออกมาเผยข่าววงในโดยกล่าวว่าผมได้ข่าวมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเป็นอย่างมากผมมั่นใจว่าซานโชจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลแน่นอนตอนนี้เจอร์เกนคล็อปเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทีมและตัวนักเตะเองก็อยากจะย้ายทีมอย่างเต็มที่แล้วและน่าจะเป็นการย้ายในเดือนมกราคมนี้เลยแล้วแฟนลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวเจดอนซานโชมาร่วมทีมของเราหรือเปล่าและแอดมินเองก็เชื่อว่าข่าวนี้มีความเป็นไปได้นะครับเพราะทางด้านลิเวอร์พูลของเราเองก็มีข่าวว่าพร้อมที่จะปล่อยตัวลีอันบิลเซอร์ให้กับทีมต่างๆยืมตัวไปเพื่อพัฒนาประสบการณ์และนั่นก็จะทำให้ทีมของเรามีพื้นที่ว่างสำหรับเจดอนซานโชนั่นเองครับและถ้าคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเราอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวันวันละ3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับและฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจคุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับขอบคุณครับ